บ้านไหนมีแมวส้มและมีตัวเอ็มอยู่บนหน้าผากแบบนี้บ้างครับแต่รู้ไหมว่าคุณต้องเจออะไรบ้างอย่างแรกน้องส้มส่วนใหญ่จะมีไข่ไม่ได้เอาไข่นะครับแต่เป็นแมวตัวผู้ครับอย่างที่สองแมวส้มมีชื่อเดียวหรือจะมีชื่ออื่นก็จะมีคำว่าส้มอยู่ด้วยเสมอเช่นส้มส้มลูกรักส้มเช้งส้มจี๊ดไอแสบส้มหรือส้มบ้านไหนชื่อนอกเหนือจากนี้คือเอานะท่าอย่างที่สามแมวส้มเป็นแมวแสบหลายคนจะบอกว่าเป็นแมวเพลทก็ไม่แปลกเพราะน้องแสบสุดๆเล่าวิธีกรรมความแสบของน้องได้ที่คอมเมนต์นะครับ